เมื่อผู้มีอำนาจใช้ชาตินิยมเป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อให้น่าตื่นเต้นกว่าเรื่องจริงคุณคิดว่าประชาชนจะแยกออกไหมหรือว่ากำลังกลายเป็นแค่เหยื่อที่พร้อมจะถูกปั่นให้หลงเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของคำว่ารักชาติไม่ใช่คลั่งชาติแบบไร้สติโดยเกมของรัฐบาลและสื่อบางกลุ่มสวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่อง Airflix วันนี้เราจะมาสปอยและเจาะลึกภาพยนตร์เสียดสีการเมืองสุดคลาสสิกที่ออกมาตั้งแต่ปี 1997 เรื่อง Wag the Dog หรือ2โกหกผู้เกรียงไกร Wag the Dog เป็นหนังตลกร้ายเสียดสีที่เนื้อหาไม่มีวันล้าสมัยเลยเนื้อหาที่สะท้อนโลกความจริงเกี่ยวกับการโฆษณาชวนเชื่อแบบคลาสสิกที่เสียดสีวงการเมืองการสร้างภาพและบทบาทของสื่อมวลชนได้เจ็บแสบและแม่นยำจนน่าตกใจได้ผู้กำกับมือฉมังรางวัลออสการ์อย่างแบร์รี่เลวินสันมากำกับเรื่องนี้จาก Rain Man รวมถึงการแสดงระดับตำนาน2ซูเปอร์สตาร์ออสการ์อย่างโรเบิร์ตเดนิโรและดัสตินฮอฟแมนที่รับส่งบทกันได้อย่างเผ็ดร้อนพร้อมด้วยนักแสดงสมทบคุณภาพอีกเพียบเช่นแอนเฮชและวูดี้แฮริสันพร้อมกันแล้วไปกันเลยทุกคนภาพยนตร์เริ่มต้นด้วยภาพพื้นหลังสีดำมีตัวหนังสือสีขาวพร้อมกับเสียงที่ดังขึ้นมาว่าทำไมหมากระดิกหางได้เพราะมันฉลาดกว่าหางมันไงถ้าหางฉลาดกว่ามันคงกระดิกหมาไปแล้วประโยคนี้เป็นการเปรยถึงแก่นของเรื่องทั้งหมดว่าใครคือหมาอาจหมายถึงผู้กุมอำนาจหรือประชาชนและใครคือหางอาจหมายถึงสื่อมวลชนในทีวีภาพโฆษณาหาเสียงเรียบง่ายแต่มีชั้นเชิงชาย2 คนในคอกม้ากำลังเลือกม้าที่จะลงแข่งตามคำสอนของพ่ออย่าเปลี่ยนสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้ขี่แต่ม้าที่ชนะปิดท้ายด้วยข้อความและเสียงบรรยายเพื่อให้อเมริกาดีอย่างนี้ก็อย่าเปลี่ยนของที่ดีอยู่แล้วเลือกประธานาธิบดีคนเดิมย้ำให้ประชาชนยึดติดกับสิ่งที่คุ้นเคยแต่เบื้องหลังแคมเปญหาเสียงนี้ในทำเนียบขาวกำลังเกิดวิกฤตทำเนียบขาวทันทีที่คอนราดบรีมหรือคอนนี่ผู้เชี่ยวชาญด้านโฆษณาชวนเชื่อมือปั่นเข่าระดับพระการถูกเรียกตัวมาในสถานการณ์ฉุกเฉินที่สุดวินนี่เฟรดเอมส์หรือวินนี่ผู้ช่วยประธานาธิบดีพาเขาไปพบลูกทีมหลักอย่างจอห์นเลวีและเอมี่เคนที่ห้องประชุมลับใต้ดินคอนนี่เขาไล่คนไม่เกี่ยวข้องออกไปเรื่องที่กำลังจะพูดถึงห้ามมีใครได้ยินเด็ดขาดสิ่งที่ได้ยินพูดและทำที่นี่ถ้าคนอื่นรู้คือคนในนี้บอกเท่านั้นเขาเริ่มทบทวนเรื่องเฉาของผู้นำรัฐบาลจ้างลูกจ้างเขมรผิดกฎหมายสัมพันธ์กับเลขาและล่าสุดโดนข้อหาล่วงละเมิดเด็กวัยรุ่นในทำเนียบขาวคำให้การของนักเรียนคนนั้นทำให้เขาถึงกับอุทานอย่างตกใจแต่คนนี้ไม่สนใจความจริงสนแค่ว่าข่าวรั่วไปหรือยังพรุ่งนี้ข่าวเช้านี้จะตีพิมพ์หน้าหนึ่งของ Washington Post ประธานาธิบดีอยู่ที่จีนคนนี้วางแผนสร้างเรื่องโกหกกลบข่าวเช้าของประธานาธิบดีแบบเป็นฉากๆคนนี้ให้ประธานาธิบดีอยู่ที่จีนต่ออย่างน้อย1 วันป่วยเครื่องบินเสียอะไรก็ได้ซื้อเวลาสร้างเรื่องชาตินิยมสงครามและการเจรจาการค้ากับต่างประเทศที่ไม่มีมูลขึ้นมากลบข่าวเช้าของเจ้านายตัวเองที่เป็นหัวหน้ารัฐบาลเพื่อหวังผลสร้างคะแนนเสียงเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้แผนการหางมากระดิกหมากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วเทปแคมเปญหาเสียงตัวใหม่ของวุฒิสมาชิกนิวผู้สมัครจากฝ่ายตรงข้ามตั้งคำถามที่จี้ใจดำ2 แง่ 2 ง่ามว่าประธานาธิบดีจะเปลี่ยนไหมหมายถึงการเปลี่ยนตัวผู้นำและยังล้อเลียนคุณธรรมของประธานาธิบดีที่มีข่าวเช้าอยู่บ่อยๆคู่แข่งที่ฉลาดใช้ประเด็นศีลธรรมโจมตีคอนนี่ให้ใช้ที่นี่เป็นฐานบัญชาการให้จัดแถลงข่าวปล่อยข่าวไปว่ามีวิกฤตสงครามแต่เวลาตอบนักข่าวก็ให้ทำเป็นปฏิเสธบนเครื่องบินมุ่งหน้าไปที่ชิคาโกวินนี่ยังคงกังวลแผนหลอกลวงที่เพิ่งสร้างขึ้นมาแต่คอนนี่ยกตัวอย่างไม่ต้องห่วงไม่มีอะไรสมัยเรแกนมีคนโดนฆ่าที่เบรุต200 คนวันต่อมาเราบุกกรีนาดานี่คือวิธีการเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเบาะแสไม่ใช่เรื่องใหม่เลยเขาใช้ประวัติศาสตร์การเมืองจริงมายืนยันหลักการของเขาวินนี่ยังคงกังวลทำสงครามไม่ได้นะคอนนี่ไม่ได้ต้องการสงครามแค่ต้องการกลิ่นสงครามมาใช้เท่านั้นวินนี่กังวลประชาชนจะจับได้คอนนี่เตือนความจำด้วยประวัติศาสตร์การสร้างข่าวปลอมเพื่อกลบข่าวเช้าของรัฐบาลสงครามอาหรับเปอร์เซียวิดีโอม้วนเดียวมีระเบิดตกไปในปล่องไฟของตึกนั่นอาจจะเป็นเลโก้ก็ได้สิ่งที่ประชาชนเห็นอาจเป็นแค่จัดฉากง่ายๆก็ได้นะแล้วจะทำสงครามกับใครทันทีที่ลงเครื่องที่สนามบินชิคาโกคอนนี่ก็ได้แพ้รับบาปอัลเบเนีย
ประเทศที่ถูกเลือกสำหรับพล็อตเรื่องโกหกนี้เหตุผลเพราะเป็นประเทศที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักชื่อประเทศมันดูเจ้าเล่ห์เย็นชาไม่มีใครมีเพื่อนที่มาจากประเทศนี้นักหรอกนะให้เจ้าหน้าที่สื่อมาปฏิเสธว่าไม่มีทหารเราในอัลเบเนียไม่มีสงครามปฏิเสธอย่างเดียวข่าวเช้าของประธานาธิบดีถูกเผยแพร่ทั่วประเทศแล้วประชาชนทั้งประเทศกำลังรอคำตอบจากทำเนียบขาวถึงเรื่องอดสูนี้ใกล้จะถึงวันเลือกตั้งแล้วและทุกอย่างกำลังสั่นคลอนวินนี่เริ่มปฏิบัติการปั่นกระแสข่าวอัลเบเนียโทรศัพท์และส่งข่าวปลอมเรียง CIA NSA ผู้นำอัลเบเนียประเทศที่ไม่เคยมีใครรู้จักนี้กลายเป็นภัยคุกคามในชั่วข้ามคืนวุฒิสมาชิกนิวผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีออกมาย้ำข่าวเช้าของประธานาธิบดีถ้าเป็นเรื่องจริงเขาต้องลาออกทันทีผลโพลล่าสุดของประธานาธิบดีอยู่ที่ 17% ลอสแอนเจลิสคฤหาสน์ของสแตนลีย์มอสยอดโปรดิวเซอร์แห่งฮอลลีวูดวินนี่ถึงกับตะลึงคฤหาสน์ของสแตนใหญ่กว่าทำเนียบขาวซะอีกสแตนที่กำลังอบผิวแทนถามถึงข่าวเช้าของประธานาธิบดีแต่ก็สรุปว่าถ้าไม่จริงพวกคุณคงไม่มาหาผมถึงที่นี่หรอกนะสแตนยอมรับว่าชอบประธานาธิบดีนะเพราะท่านเคยเซ็นชื่อในหนังสือให้แต่เขาดันจำชื่อหนังสือไม่ได้ด้วยซ้ำเมื่อคนนี้บอกชื่อที่ถูกต้องสแตนก็บอกว่าชื่อห่วยจังแถมยังยอมรับว่าไม่เคยดูปกดูแต่ตรงที่ท่านเซ็นให้เท่านั้นเป็นการเสียดสีถึงการมองคนแค่เพียงผิวเผินของคนวงการมายาทีวีในห้องก็รายงานข่าวสดจากทำเนียบขาวจอห์นเลวีกำลังจะออกมาเบี่ยงเบนประเด็นข่าวเช้าตามแผนชาตินิยมกลบข่าวเช้าสแตนดูจะสนุกกับสถานการณ์นี้มากคอนนี่มั่นใจถ้าคุมเกมได้จนถึงวันเลือกตั้งเราก็มีโอกาสชนะแต่สแตนคิดว่าคุมไม่ได้หรอกในทีวีนักข่าวหลายคนยกมือขึ้นเพื่อมีโอกาสในการถามแต่เลวีเป็นผู้เลือกว่านักข่าวคนไหนจะได้ถามสแตนดูสนุกมั่นใจว่ายังไงก็ต้องถามเรื่องเช้ากับเด็กแน่นอนกลายเป็นว่านักข่าวถามเรื่องอัลเบเนียแทนเลวีตอบตามบทที่คอนนี่บรีฟไว้ทุกอย่างผมยังไม่ทราบเรื่องที่คุณพูดถึงเลยแล้วก็ค่อยๆมีนักข่าวคนอื่นเริ่มถามเรื่องสงครามจอมปลอมครั้งนี้วินาทีนั้นข่าวปลอมของคอนนี่เริ่มออกสื่อแล้วสแตนสงสัยคอนนี่ใกล้ชิดกับแผนการนี้แค่ไหนคอนนี่กดโทรศัพท์มือถือถามว่าจะให้คนที่ทำเนียบขาวพูดอะไรล่ะในทีวีจอห์นเลวีที่ทำเนียบขาวก็ยกมือขึ้นมาจับหูฟังแล้วพูดประโยคที่สแตนพูดทุกคำสแตนสนใจจะร่วมมือด้วยสิถ้าจะกลบข่าวเช้าให้เบ็ดเสร็จต้องสร้างข่าวปลอมเรื่องสงครามและชาตินิยมคอนนี่สาธยายสโลแกนจากหนังสงครามที่สแตนเองก็จำได้แม่นแต่จำชื่อหนังไม่ได้คนมักจำสโลแกนของสงครามได้แต่จำสงครามไม่ได้เขาเริ่มเล่าซีนประวัติศาสตร์ที่คนทั่วโลกจดจำได้ภาพเด็กผู้หญิงไร้อาภรณ์วิ่งหนีระเบิดเพลิงคุณจำได้ไหมว่าสงครามอะไรเมื่อไหร่แล้วเริ่มต้นยังไงภาพ V คือชัยชนะทหาร5คนโบกธงอีก50ปีคุณยังจำภาพได้แต่จำสงครามไม่ได้สงครามอ่าวเพอร์เซียระเบิดในปล่องไฟวันหนึ่งภารกิจ25อย่างร้าย100วันแต่ใช้วิดีโอระเบิดม้วนเดียวประชาชนก็เชื่อแล้วสงครามคืองานบันเทิงคอนนี่สรุปอย่างเฉียบขาดเราถึงมาหาคุณไงสแตนเริ่มสงสัยทำไมต้องเป็นอัลเบเนียเขาถามว่าประชาชนต้องรู้อะไรบ้างต้องรู้ด้วยหรอคอนนี่ถามกลับคอนนี่ให้สแตนลองนึกถึงเรื่องดังในประวัติศาสตร์ใครฆ่าเคนเนดีในรายงานบอกว่าโดนคนขับรถเมาชนสงครามอ่าวเพอร์เซียวันมีอะไรระเบิดตกลงไปในปล่องไฟความจริงอะหรอผมอยู่ในจุดนั้นตอนเขาถ่ายในสตูดิโอฟอลเชิร์ตเวอร์จิเนียจำลองตึก1:10สแตนถึงกับอึ้งจริงหรอเราจะรู้ได้ไงเข้าใจไหมนี่คือการตอกย้ำว่าสิ่งที่ประชาชนรับรู้อาจเป็นเพียงสิ่งที่ถูกสร้างเรื่องขึ้นมาโดยพวกกลุ่มอำนาจคอนนี่ต้องการให้สแตนผลิตงานสงครามที่มีหัวข้อมีเพลงและมีภาพให้เห็นสแตนเป็นผู้ผลิตเป็นโปรดิวเซอร์ไม่มีใครรู้ว่าผู้ผลิตทำอะไรไม่มีใครให้รางวัลได้แต่เครดิตอย่างเดียวตัวอะไรสักตัวไม่มีใครรู้เรื่องของเราเลยนี่อาจคือเหตุผลที่คอนนี่เลือกมาหาผู้ผลิตตำแหน่งเบื้องหลังอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครสนใจที่มาที่ไปเหมือนที่เขาเลือกอัลเบเนียที่ไม่มีใครรู้จักคอนนี่เสนอข้อแลกเปลี่ยนที่เหนือกว่าเอกสิทธิ์ทางการทูตแทนรางวัลออสการ์อยากได้อะไรบอกแต่ทุกอย่างต้องเป็นความลับห้ามบอกใครเด็ดขาดแค่งานสร้างสงครามแค่นั้นจบสแตนปิ๊งพล็อตเรื่องแล้วสิอัลเบเนียอยากทำลายประเทศที่เลวร้ายอย่างเรา
หลังจากนั้นไอเดียไหลรัวพล็อตสงครามจอมปลอมเพื่อปลุกกระแสชาตินิยมอัลเบเนียมีระเบิดไม่มีเงินผู้ก่อการร้ายทิ้งระเบิดกระเป๋าไว้ที่แคนาดาเพื่อรอขนย้ายเข้ามาในอเมริกาไอเดียของสแตนนี่คือองค์หนึ่งอัลเบเนียแล้วก็สั่งให้เลขาไปตามทีมงานของเขามาด่วนสแตนกำลังจะพูดไอเดียองค์สองคอนนี่ก็รีบเบรกเขาแค่ต้องการเบนความสนใจจนกว่าจะเลือกตั้งก็พอนี่คือความขัดแย้งของสองอัจฉริยะคอนนี่ต้องการแค่ถ่วงเวลาส่วนสแตนต้องการงานศิลปะที่สมบูรณ์แบบทีมงานฝ่ายผลิตระดับโลกกำลังสร้างเรื่องสงครามชาตินิยมปลอมๆระดับตำนานพวกเขามากันพร้อมหน้าแล้วระดมสมองคิดไอเดียองค์ประกอบเครื่องแต่งกายเพลงประกอบการใช้สีเขียวเพื่อสื่อถึงความยิ่งใหญ่พลังศักดิ์ศรีและทหารสแตนบังเจิดไอเดียหลักที่จะสร้างอารมณ์ร่วมให้คนทั้งประเทศต้องมีเด็กท่ามกลางเศษอิฐโดนผู้ก่อการร้ายอัลเบเนียไล่ออกจากบ้านเด็กคนนี้แหละที่เราต้องการปกป้ององค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ประชาชนต้องหลั่งน้ำตาแล้วก็เพิ่มลูกแมวเข้าไปด้วยใช้กล้องเล็กๆไม่ชัดเหมือนภาพข่าวเลือกเด็กที่หน้าเอาอมทุกข์หน่อยเฟธคิงหนึ่งในทีมงานก็สงสัยว่าทำไมต้องอัลเบเนียด้วยล่ะจอห์นนี่นักแต่งเพลงบอกว่าหาคำสัมภาษณ์ยากคอนนี่สรุปให้เพราะอัลเบเนียไม่มีใครรู้หรอกมั่วได้ยังไงล่ะอัลเบเนียประเทศที่ว่างเปล่าในความรู้สึกของคนส่วนใหญ่จึงง่ายต่อการเติมเต็มเรื่องโกหกลงไปได้อย่างอิสระโดยที่ไม่มีใครสามารถตรวจสอบได้เลยคอนนี่ที่ต้องรับมือกับความเครียดทางการเมืองมาทั้งวันของีบสักแป๊บอย่างหมดสภาพสแตนกับทีมงานคุณภาพยังเดินงานต่อไม่หยุดหย่อนพล็อตเรื่องสงครามปลอมงอกเงยชาตินิยมสงครามแล้วก็ต้องมีวีรบุรุษจอมปลอมทหารชายหญิงหมู่303เช้าวันใหม่ในทีวีมีการฉายโฆษณาหาเสียงของประธานาธิบดีคู่สามีภรรยาสูงอายุ2 คนพูดคุยกันเรื่องการไม่เปลี่ยนแปลงสิ่งที่ดีอยู่แล้วด้านนอกคฤหาสน์วินนี่นำข่าวดีมาแจ้ง New York Times Washington Post พาดหัวข่าวแต่เรื่องสงครามสงครามสงครามและที่สำคัญที่สุดคือข่าวเช้าของประธานาธิบดีตกไปอยู่แค่หน้า12หัวข้อไลฟ์สไตล์แล้วมีแต่สงครามยอดมากแผนลบข่าวของคอนนี่ได้ผลแล้วหางเริ่มกระดิกตัวหมาแล้วด้านในคฤหาสน์สแตนกับคิงคุยกันเรื่องโฆษณาหาเสียงคิงไม่ไปเลือกตั้งอีกแล้วส่วนสแตนเขาเลือกแต่โหวตออสการ์อย่างเดียวทีวีรายงานข่าวด่วนช่วงดึกจาก Air Force One ประธานาธิบดีขออภัยที่ปิดเรื่องอัลเบเนียเป็นความลับก็เพื่อความปลอดภัยของทหารทุกนายสาธารณรัฐอัลเบเนียมีกลุ่มคู่ก่อการร้ายแฝงตัวอยู่ทั่วโลกกำลังจะเกิดสงครามขึ้นระหว่างสหรัฐอเมริกากับสาธารณรัฐอัลเบเนียการแถลงการนี้ได้เสกสงครามขึ้นมาแล้วในความรับรู้ของคนทั้งประเทศกองถ่ายทำภาพยนตร์เทรซี่ไลม์นักแสดงเด็กหน้าใหม่ที่จะมารับบทเหยื่อจากภัยสงครามลวงโลกถูกยืนยันให้ต้องเซ็นเอกสารบางอย่างเพื่อความปลอดภัยของตัวเธอเองด้วยวินนี่ย้ำแม้ไม่มีตัวแทนของเทรซี่อยู่ด้วยก็เถอะสแตนพาเทรซี่ไปยืนตรงจุดมาร์กของกล้องแล้วก็ให้เธอถือมันฝรั่งถุงโตเอาไว้เพราะจะนำไปใส่ CG แมวที่ต้องการทีหลังเทรซี่อยากเก็บประวัติการแสดงครั้งนี้ไว้ในพอร์ตโฟลิโอแต่คอนนี่ไม่อนุญาตบอกใครไม่ได้เด็ดขาดเทซี่ยังสงสัยว่าคุณจะทำอะไรฉันคอนนี่ตอบว่าพวกเขาจะไปตามฆ่าคุณการแสดงเริ่มขึ้นเราเห็นงานกำกับเบื้องหลังที่เป็นมืออาชีพมากทั้งควันเพิ่มเสียงกรีดและเสียงหวอของรถพยาบาลเพื่อสร้างอารมณ์ร่วมภาพตัดไปที่จอภาพตัดต่อก้นของหมาตัวหนึ่งถูกถ่ายไว้เต็มจอพร้อมหางที่สะบัดไปมาเพื่อตอกย้ำชื่อหนังอีกครั้งฉากบลูสกรีนกลายเป็นหมู่บ้านซากปรักหักพังที่ควันขโมงเมื่อสแตนต้องการให้มีสะพานทีมเอฟเฟกต์ก็กดคีย์บอร์ดเพียงไม่กี่ทีพื้นดินธรรมดาก็กลายเป็นสะพานทันทีสแตนต้องการลูกแมวลายน่ารักแต่วินนี่บอกว่าประธานาธิบดีต้องการแมวสีขาวล้วนสแตนหัวเสียที่ถูกสั่งเรื่องงานผลิตของเขาจึงขอคุยกับประธานาธิบดีหน่อยแต่วินนี่ปฏิเสธว่าท่านกำลังระดมเรือรบอยู่ใช้เรื่องโกหกมาโกหกกันเองเห็นสุดท้ายหน้าจอของทีมเอฟเฟกต์ก็เปลี่ยนเป็นแมวสีขาวล้วนตามสั่งและภาพเด็กหญิงถือมันฝรั่งถุงโตก็กลายเป็นแมวขาวในอ้อมกอดโดยสมบูรณ์ภายใน 4-5 ชั่วโมงงานเบื้องหลังก็เสร็จแล้ววินนี่วางแผนจะให้ออกสื่อช่อง21ทันทีเพื่อนำภาพลวงนี้ไปกลบข่าวเช้าให้มิดลอสแองเจลิสคฤหาสน์ของสแตนลีย์มอสในที่สุดผลงานชิ้นเอกของสแตนก็ได้ออกสู่สายตาโลกแล้วรายงานข่าวด่วนผู้ประกาศข่าวแจ้งข่าวสดๆร้อนๆจากอัลเบเนียเด็กสาวชาวอัลเบเนียนหลบหนีผู้ก่อการร้ายที่บุกเข้ามาในหมู่บ้านผู้ประกาศข่าวเพิ่มดราม่าเข้าไปอีกว่าไม่ค่อยได้เห็นภาพที่รุนแรงอย่างนี้หนังสือพิมพ์ใหญ่หลายสำนัก
รายงานข่าวเช้าของประธานาธิบดีเบาลงเหลือเวลาอีกแค่10 วันจะถึงวันเลือกตั้งคอนนี่วางแผนฉากต่อไปเขาต้องการรู้เรื่องพยากรณ์อากาศเทศกาลเก็บเกี่ยวของอัลเบเนียและวันศักดิ์สิทธิ์ต้องการสร้างภาพลักษณ์ประธานาธิบดีให้เป็นวีรบุรุษผู้ให้ความหวังสร้างภาพประธานาธิบดีรับเข้าฟ้อนแรกและฟ้อนสุดท้ายจากเด็กหญิงอีกคนที่แสดงเป็นชาวอัลเมเนียต้องมีแม่เฒ่าที่น่าเคารพอยู่ในซีนด้วยให้เด็กหญิงพูดว่าท่านประธานาธิบดีได้นำความสงบสุขมาให้แม่เฒ่าร้องไห้ท่านทิ้งแม่ทัพมาหาแม่เฒ่าถอดเสื้อคลุมห่มให้แม่เฒ่าแค่นี้จบให้ประธานาธิบดีไปลงเมืองที่มีฝนตกแต่ในจังหวะที่ทุกอย่างกำลังลงตัวอยู่ๆก็มีรถ SUV สีดำ2 คันเปิดไซเรนมาจอดขวางรถลีมูซินของคอนนี่มองดูแล้วรู้ทันทีว่าพวกเขาคือเจ้าหน้าที่ CIA คืนนั้นฝนตกในบาร์แห่งหนึ่งสื่อนำภาพนักแสดงเด็กคนเดิมภาพเดิมๆมาฉายวนซ้ำๆและผู้ประกาศข่าวรายงานว่าเด็กหญิงมีญาติห่างๆอยู่แคนาดาเรื่องโกหกที่คอนนี่เพิ่งสร้างเพิ่มเมื่อสักครู่ได้ออกข่าวทันควันเจ้าหน้าที่ท่าทางจริงจังคนหนึ่งมานั่งที่โต๊ะที่คอนนี่และวินนี่ถูกพาตัวมานั่งอยู่ก่อนแล้วเขาทำเป็นยิงประโยคปรัชญาใส่คอนนี่กับวินนี่คงเพื่อให้ดูเกรงกลัววินนี่ดูมีพิรุธและหวาดกลัวมากอ้างว่าไม่สบายไม่ได้ทำอะไรและขอปรึกษาทนายก่อนแต่เจ้าหน้าที่ไม่สนใจเขายืนยันแล้วว่าชายแดนแคนาดาและอัลเบเนียไม่มีระเบิดดาวเทียมสอดแนมไม่เห็นแคมป์ผู้ก่อการร้ายไม่มีทหารไม่มีตัวประกันรัฐบาลอัลเบเนียออกว่าโต้แล้วทั้งโลกกำลังรอฟังคอนนี่สวนกลับทำไมจะไม่มีผมเพิ่งดูข่าวเมื่อเจ้าหน้าที่ถามว่าคอนนี่เป็นใครคอนนี่แนะนำตัวแต่เขารู้จักคนตรงหน้าชื่อมิสเตอร์ยังพยายามข่มขู่หาความจริงแต่คอนนี่ไม่กลัวเขาแถไปเรื่องนู้นงบประมาณสงครามเริ่มใช้วาทศิลป์และการหลอกลวงที่เขาเชี่ยวชาญพูดรัวๆผสมความดุดันอ้างความปลอดภัยของชาติกับงานคุณมันสำคัญเท่ากันจากตอนแรกที่มิสเตอร์ยังเป็นหมาที่ควบคุมหางยังคอนนี่ตอนนี้หางยังคอนนี่ได้ควบคุมหมาอย่างมิสเตอร์ยังไปซะแล้วคอนนี่ยังอ้างต่อถึงสงครามในอนาคตจะเป็นระเบิดนิวเคลียร์เกิดขึ้นกับประเทศที่ไม่เจริญไม่มีใครรู้จักแม้แต่รัฐบาลด้วยกันเองประชาชนต้องตื่นตัวเพราะมันเป็นสงครามอนาคตถ้าไม่เตรียมตัวก็จะแพ้ไม่เหลืออะไรมิสเตอร์ยังเจอนักสร้างภาพที่เหนือชั้นกว่าคอนนี่ใส่วาทศิลป์ที่ดูมีเหตุผลแล้วก็ดูไม่รู้เรื่องไปพร้อมกันจนที่สุดมิสเตอร์ยังยอมปล่อยตัวคอนนี่กับวินนี่กันโดยดีเมื่อขึ้นรถลีมูซีนได้ปุ๊บคอนนี่โทรเช็คผลโพลของประธานาธิบดีทันทีเขาไม่สนใจว่าสงครามมีจริงหรือไม่เขาสนแค่ว่าแผนการกลบข่าวได้ผลหรือไม่เนชวิลล์รัฐเทนเนสซีที่โบคาเรตันฉากที่คอนนี่บรีฟไว้ได้ถูกนำเสนอต่อสาธารณชนแล้วประธานาธิบดีแม่เฒ่าอัลเบเนียนเด็กหญิงเข้าสาลีและถอดเสื้อโค้ทให้แม่เฒ่าผู้ประกาศข่าวบรรยายว่าน่าประทับใจมากสื่อช่วยชงเรื่องของคอนนี่อย่างดีมากเรื่องโกหกกลายเป็นความจริงที่น่าประทับใจไปแล้วสำหรับคนทั้งประเทศคอนนี่วินนี่และสแตนกลับมาพบกันอีกครั้งที่ห้องอัดเสียงขณะที่เพลงประสานเสียงเพื่อประธานาธิบดีกำลังถูกขับขานแต่วุฒิสมาชิกนิวออกทีวีเรียกร้องประธานาธิบดีต่อหน้าประชาชนผ่านสื่อสถานการณ์คลี่คลายแล้วทหารชายแดนถอนทัพประธานาธิบดีกลับมาตอบข่าวเช้าซะคอนนี่ต้องกลับมาเครียดอีกสื่ออีกช่องยังเสริมด้วยว่าเป็นอาทิตย์แล้วที่ประธานาธิบดีไม่ได้เป็นหวัดทำสงครามและโดนข้อหาล่วงละเมิดเด็กวัยรุ่นเป็นการเสียดสีประชาชนที่อาจหลงลืมเรื่องเช้าไปแล้วแต่ไปตกเป็นเหยื่อข่าวปั่นชาตินิยมเพื่อคะแนนวันเลือกตั้งรอบนี้คอนนี่ดูเหมือนยังคิดแผนไม่ออกตรงกันข้ามกับสแตนสงครามยังไม่จบจนกว่าผมจะบอกให้จบนี่แค่องค์หนึ่งถึงเวลาสำหรับองค์สองแล้วมีสงครามก็ต้องมีฮีโร่โดนทิ้งเหมือนรองเท้าเก่าติดต่อเพนตากอนเพื่อขอรายชื่อทหารในโปรแกรมพิเศษจอห์นนี่แต่งเพลงใหม่ที่มีคำเกี่ยวกับคำว่าชูที่แปลว่ารองเท้าพวกเขาก็เลยได้ชูมาร์เกอร์ชื่อที่ถูกเลือกวิลเลียมชูแมนเรื่องโกหกปลุกกระแสชาตินิยมองค์10 เอกวิลเลียมชูมาร์เกอร์ใส่เสื้อกันฝนแล้วเราก็ปล่อยเขาไว้ในเขตศัตรูคอนนี่ต้องการให้เพลงดูเก่าเหมือนแผ่นเสียงนีรอยสแตนเสริมว่าพวกเขาต้องการสุนทรพจน์จากประธานาธิบดีด้วยจับใจซาบซึ้งคนร้องไห้แน่แล้วก็ได้เพลงประกอบสำหรับองค์Good Old Shoe รองเท้าเก่าที่แสนดีพวกเขาไม่ได้สร้างแค่สงครามแต่พวกเขากำลังจะสร้างวีรบุรุษจอมปลอมผู้ถูกทอดทิ้งเพื่อจุดกระแสชาตินิยมและเรียกคะแนนสงสารครั้งยิ่งใหญ่ทำเนียบขาวห้องประชุมลับชั้นใต้ดินกำลังเตรียมข่าวชาตินิยมลวงโลก
คอนนี่ส่งสุนทรพจน์ที่เขียนใหม่และแผ่นเสียงเพลง Good Old Shoe ที่เพิ่งแต่งเสร็จแต่ปลอมเป็นของเก่านำไปไว้ในหอสมุดแห่งชาติทันทีเพื่อสร้างหลักฐานอ้างอิงทีมงานหญิงคนหนึ่งที่มีนัดกับดีเจรายการวิทยุยอดนิยมคอนนี่ให้เธอหลอกล่อดีเจคนนั้นให้เอาเพลง Good Old Shoe ไปเปิดให้ประชาชนได้ยินจนติดหูคอนนี่หันมาพูดกับทีมงานทุกคนอย่างจริงจังนี่เป็นธุรกิจที่สกปรกและหวังว่าพวกคุณคงรู้อยู่ดีแต่เราต้องได้อยู่ต่ออีกสมัยวินนี่เสริมอย่างมั่นใจเราควบคุมทุกอย่างได้คืนนี้เราจะทำสิ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดสแตนผู้กระหายชื่อเสียงเสริมว่าเราจะได้ออกอากาศสู่95 ล้านครัวเรือนแต่แล้วคอนนี่ก็วางโทรศัพท์อย่างหัวเสียประธานาธิบดีไม่ยอมกล่าวสุนทรพจน์เขาบอกว่ามันเชยสแตนโมโหมากที่มีคนมาว่าผลงานของเขาจะพิสูจน์ความยอดเยี่ยมของบทพูดที่เขาเขียนเรียกเลขา30 คนมาฟังสุนทรพจน์นี้พร้อมกันที่ห้องทำงานรูปไข่ของประธานาธิบดีในที่สุดเลขาหลายคนก็เดินออกมาจากห้องพร้อมน้ำตาแห่งความซาบซึ้งประทับใจสุนทรพจน์ของสแตนทำเอาคอนนี่กับวินนี่ถึงกับทึ่งในพลังการดึงดราม่าของสแตนดูสบายใจเขาอย่างว่าถ้าตกงานเขาคงเล่นการเมืองได้คอนนี่ชื่นชมสแตนที่ช่วยพวกเขามันเหมือนที่เพลโตกล่าวไว้ไม่สำคัญว่าคุณทำได้ยังไงแค่ทำได้ก็พอทีวีออกอากาศทั่วประเทศสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีผลงานของสแตนถูกกล่าวถึงการช่วยเหลือพลทหารชูแมนพร้อมภาพที่ถูกตัดต่ออย่างน่าประทับใจพลทหารชูแมนถูกจับเป็นเฉลยพร้อมเสื้อกันฝนที่ถูกทำเป็นรูเป็นรหัสมอสที่แปลออกมาว่าเข้มแข็งไว้แม่บนรถลิมูซีนช่องรายงานข่าวที่เคยพูดเรื่องเช้าของประธานาธิบดีตอนนี้มาตามเรื่องพลทหารชูแมนซะแล้วสแตนกำลังอินเขาเสนอองค์3มอบรางวัลโนเบลสันติภาพให้ท่านดีไหมแต่คอนนี่ย้ำชัดงานเราจบแค่วันเลือกตั้งพวกเขาให้รถมาจอดที่ถนนสายหนึ่งเปิดท้ายรถมามีรองเท้าเก่าเต็มท้ายรถคอนนี่เริ่มปฏิบัติการสร้างกระแสบนท้องถนนเขาโยนรองเท้าเก่าขึ้นไปติดที่กิ่งไม้สแตนตามจู่ๆก็มีเด็กชายเดินมาพอดีสแตนตบไหล่เด็กชายคนนั้นอย่างเป็นมิตรให้เขาลงโยนบ้างสิเมื่อเรียบร้อยแล้วบอกให้ไปเล่าให้เพื่อนด้วยนะการโยนรองเท้าเก่าขึ้นไปบนกิ่งไม้เพื่อสื่อถึง Good Old Shoe และทหารที่ถูกทิ้งเหมือนรองเท้าเก่าคือการสร้างหลักฐานปลอมที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุดเพลง Good Old Shoe ถูกเปิดในรายการวิทยุต่อเนื่องอย่างที่คอนนี่ต้องการพร้อมกับเรื่องราวของพลทหารชูแมนที่แพร่กระจายฮีโร่ชาตินิยมได้รับความเห็นอกเห็นใจจากประชาชนทั่วประเทศปรากฏการณ์รองเท้าถูกปาขึ้นที่สูงแพร่หลายบนเสาไฟจราจรผลโพลจากที่เคยอยู่ 17% พุ่งพรวดขึ้นมาเป็น 37%แม้แต่นักแสดงชื่อดังอย่างจิมเบลูชีก็ยังพูดถึงพลทหารชูแมนผลงานข่าวปลอมสร้างกระแสชาตินิยมเพื่อกลบข่าวเช้าของฝ่ายรัฐบาลดำเนินไปตามแผนและได้ผลดีประชาชนทุกอาชีพทุกชนชั้นโดนรัฐบาลตัวเองหลอกกันทั่วหน้าผลโพลเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องภายในโรงแรมเหรียญประกาศเกียรติคุณก็มาคอนนี่เห็นว่าคะแนนประธานาธิบดีตอนนี้พุ่งไปที่ 86% แล้วคิดว่าทำหลังเลือกตั้งเพื่อสร้างภาพพจน์ต่อน่าจะดีกว่าแต่ทีมงานโปรดักชันก็เหมือนกันทำไปถึงวาดภาพร่างสำหรับอนุสาวรีย์เพื่อพลทหารชูแมนแล้วเลือกหินแกรนิตเลือกสถานที่ตั้งไว้แล้วด้วยความบ้าคลั่งยังไม่จบขยายผลทางการตลาดร่วมกับเบอร์เกอร์คิงพร้อมตั้งชื่อเมนูไว้แล้วว่าชูชีสเบอร์เกอร์และซอส303ถิ่นศัตรูรวมถึงการตลาดเรื่องรองเท้าและสินค้าเกี่ยวกับแมวนี่คือมหกรรมชาตินิยมลวงโลกที่แท้จริงในทีวีนักเรียนชั้นม.ปลายที่เกิดอาการรักชาติขึ้นมาเฉยๆพากันโยนรองเท้าเทนนิสนับร้อยขึ้นบนคานหางที่เปรียบได้อย่างสื่อมวลชนกำลังควบคุมพฤติกรรมของประชาชนที่เปรียบเหมือนตัวของหมาไปอย่างเบ็ดเสร็จภาพมายาได้กลายเป็นวัฒนธรรมไปซะแล้วภายนอกรถเด็กวัยรุ่นพ่นสเปรย์เป็นข้อความรหัสมอสจากเสื้อของพลทหารชูแมนที่เขียนว่าเข้มแข็งไว้แม่บนเครื่องบินส่วนตัวที่กำลังมุ่งหน้าสู่ดีนโอกลาโฮมาสแตนแนะนำถ้าจะเปิดตัวฮีโร่อย่างชูแมนเขาเป็นตัวชูโรงชูแมนชูรถเลือกผมวันอังคารแล้ววันพุธผมจะให้ดูชูแมนคนรอดูอยู่แล้วสอนนักการเมืองให้ใช้หลักการของโลกมายามาใช้ในการเล่นการเมืองในทีวีนักร้องกำลังร้องเพลง Good Old Shoe คนดูน้ำตาคลอร้องไห้อินกับเพลงอินกับเรื่องชาตินิยมแต่งขึ้นโดยคำสั่งของรัฐบาลคอนนี่หันมาถามสแตนถึงรางวัลตอบแทนแต่สแตนดูเบื่อหน่ายไม่ได้สนใจเรื่องรางวัล
ไปเที่ยวไหนบ้านตัวเองผมยังไม่อยากกลับเลยที่สนามบินโอคลาโฮมาคืนฝนตกหนักพลทหารชูแมนกำลังจะถูกส่งตัวมาขึ้นเครื่องบินส่วนตัวลำเดียวกับพวกคอนนี่ชูแมนตัวสูงใหญ่สแตนทักทายอย่างตื่นเต้นสิบเอกชูแมนใช่ไหมยินดีต้อนรับสู่ประวัติศาสตร์กัปตันจะเตือนเรื่องฝนตกหนักสแตนบอกว่าถ้าไปได้ก็ไปมีคนรอเขาอยู่คอนนี่ยังสั่งงานจัดคิวฉากต้อนรับวีรบุรุษที่ปลายโทรศัพท์ต่อเด็กที่สนามบินพังรั้วกั้นมาหาโอชูหมาวิ่งเข้ามาหมารักชูแมนสแตนชมชูแมนว่าเป็นฮีโร่ที่เพอร์เฟกต์ที่สุดเลยแล้ววินนี่ก็ได้รับกุญแจสำหรับไขกุญแจโซ่ตรวนของชูแมนฮีโร่จอมปลอมคือนักโทษโรคจิตนั่นเองชูแมนมาจากคุกพิเศษ12ปีไม่มีกำหนดปล่อยตัวคดีเกี่ยวกับแม่ชีเขาเป็นโรคจิตที่สำคัญห้ามขาดยาเด็ดขาดชูแมนว่าถ้าไม่พาผมเข้าคุกผมขอไปโบสถ์ด้วยนะผมชอบล่ะสถานการณ์ถ้าจะไม่จบลงง่ายๆเมื่อยาของชูแมนหมดฟ้าร้องที่แคบตกหลุมอากาศชูแมนเริ่มคลั่งแล้วเครื่องบินก็ตกเพราะดีที่พวกเขาปลอดภัยวินนี่โวยวายสติแตกใส่สแตนยังมีกำลังใจดีทีวีพกพาที่พอจะจับสัญญาณได้นิวส์ท้าให้พาชูแมนมาวินนี่โมโหจนปาทีวีทิ้งคอนนี่ว่าทีวีมันไปทำอะไรให้วินนี่เลยตอบว่ามันทำลายคะแนนเลือกตั้งไงสุดท้ายพวกเขาต้องอาศัยเบียดกันนั่งรถเกี่ยวข้าวของชาวบ้านเข้าเมืองวินนี่ยังไม่รู้จะอธิบายอย่างไรเรื่องที่ชูแมนติดคุกสแตนว่าน่าจะเป็นผลดีด้วยซ้ำที่กองร้อย303ต้องติดคุกติดเพื่อรักษาความลับรถเกี่ยวข้าวมาส่งพวกคอนนี่ที่ปั๊มน้ำมันห่างไกลความเจริญแห่งหนึ่งคอนนี่รีบใช้ตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญสั่งงานต่อในทีวีเสียงวุฒิสมาชิกนิวยังคงท้าให้เอาชูแมนออกมาและจากทำเนียบข่าวออกมาแถลงข่าวว่าเครื่องบินลงจอดอย่างปลอดภัยชูแมนบาดเจ็บเล็กน้อยจึงต้องเข้ารักษาตัวสคริปต์น่าจะมาจากคอนนี่ที่ใช้โทรตู้สาธารณะเมื่อสักครู่ชูแมนซึ่งขาดยาเริ่มมีอาการทางจิตเขาเดินไปแอบมองผู้หญิงคนหนึ่งอย่างน่ากลัววินนี่เข้ามาแจ้งปัญหาเรื่องคนขับรถเกี่ยวข้าวที่ไม่มีกรีนการ์ดนะมีปัญหาคือคุณอยากให้ชูแมนมีคนต่างด้าวมาช่วยหรอค่าสายตาจากสแตนชูแมนแอบเดินตามผู้หญิงคนนั้นไปจนเธอส่งเสียงร้องวิ่งหนีเข้าบ้านเจ้าของปั๊มผู้เป็นพ่อก็คว้าปืนลูกซองเข้าไปตามหาลูกในบ้านก่อนมีเสียงปืนดังสนั่นทั้ง3คนมานั่งหมดอะไรตายอยากอยู่ข้างปั๊มวินนี่พึมพำว่าไกลนิดเดียวแต่ก็ไกลสแตนสรุปอย่างเฉียบขาดอะไรจะดีกว่าการกลับบ้านของฮีโร่สงครามแผนลวงโลกไม่เคยจนหนทางถ้าฮีโร่ตัวจริงมีตำหนิก็ให้เขาตายอย่างสมเกียรติซะฐานทัพอากาศแอนดรูเสียงกองเกียรติยศดังสนั่นธงชาติคลุมหน้าลงศพช่างภาพนักข่าวเก็บภาพประวัติศาสตร์คนโรคจิตบ้ากามได้กลายเป็นฮีโร่ไม่ต่างจากประธานาธิบดีหัวหน้ารัฐบาลที่มีข่าวลวนลามเด็กสาวมากมายแต่ได้แผนการโกงระดับโลกนี้สร้างเรื่องชาตินิยมมาบังหน้าหลอกลวงประชาชนทั้งประเทศกลับได้รับคะแนนนิยมในโรงจอดเครื่องบินที่ว่างเปล่ารถของคอนนี่กับสแตนมาถึงแล้วพวกเขามองชื่นชมผลงานสร้างภาพลวงโลกของพวกเขาอย่างภูมิใจอยู่ห่างๆสุนัขวิ่งตามทหารที่แบกลงศพคนบ้ากามที่ถูกสร้างให้เป็นฮีโร่พวกเขาขึ้นไปห้องรับรองด้านบนสแตนยอมรับว่าภูมิใจกับงานนี้มากกว่างานที่เคยทำมาเลยสแตนจับมือและสวมกอดคอนนี่แล้วพูดว่าคุณให้โอกาสดีกับผมขอบคุณแต่ในทีวีโฆษณาหาเสียงเดิมที่สแตนเคยวิจารณ์ว่าน่ารำคาญก็กลับมาฉายซ้ำพิธีกรวิพากษ์โฆษณานี้ว่าประธานาธิบดีคือสินค้าและสิ่งที่เราต้องเจออยู่ทุกวันโฆษณาอย่างเดียวสแตนได้ยินเขาก็เหมือนโดนแทงใจดำพิธีกรพวกนี้ไม่ได้เห็นผลงานชิ้นเอกของเขาต่างหากที่สร้างเรื่องลวงโลกเพื่อปกปิดรัฐบาลเฉาใช้ชาตินิยมอมความจริงจนทำให้คะแนนเสียงของประธานาธิบดีพุ่งสูงขึ้นไม่ใช่ผลแคมเปญในโฆษณาไร้รสนิยมแบบนั้นเมื่อรายการเปิดรับสายจากทางบ้านสแตนจะโทรเข้าไปเล่าความจริงทั้งหมดผลงานของเขาที่สร้างคะแนนนิยมมโหฬารให้กับประธานาธิบดีผู้อื้อฉาวไม่ยอมให้เด็กวานซืนได้เครดิตแน่คอนนี่รีบห้ามไว้ทันทีเตือนสติคุณเซ็นสัญญาคิดถึงสิทธิทางการทูตสิอย่าเล่นกับชีวิตตัวเองสแตนทอดถอนใจหยิบเสื้อคลุมพูดทิ้งท้ายว่าคราวนี้ผมจะไม่ยอมโดนเอาเปรียบอีกผมจะเอาเครดิตลาก่อนแล้วเดินออกไปจากห้องคอนนี่ไม่ได้ไปส่งแค่มองตามได้แต่ก้มหน้าใส่หัวกับตัวเองทิ้งเวลาไปสักครู่แต่ไม่นานเขาก็พยักหน้าให้กับบอดี้การ์ดวินนี่เรียกสแตนเข้ามาในอีกห้องหนึ่งในห้องนั้นชาวนาผู้ช่วยพวกเขาเดินทางเข้าเมืองตอนเครื่องบินตกกำลังสาบานตนกับคัมภีร์ไบเบิลเพื่อรับสิทธิเป็นอเมริกันชนเต็มคันเจ้าหน้าที่หญิงขานคำสาบานตนตามพิธีการคุณสาบานว่าจะทำหน้าที่และความรับผิดชอบตามแบบอเมริกันหรือไม่
ปกป้องยามมีอันตรายจากศัตรูร้ายทั้งหลายทั้งในและนอกประเทศคุณยอมปฏิญาณหรือไม่ครับคือคำตอบรับของชาวนาผู้ช่วยฮีโร่อุปโลกกลับมาให้ประชาชนด้านล่างสแตนถูกควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่4 คนคอนนี่ยืนมองผ่านกระจกอยู่ด้านบนสแตนจากไปแล้วพร้อมกับเสียงเพลงเชิดชูเกียรติฮีโร่จอมปลอมที่สแตนเป็นผู้สร้างสรรค์ขึ้นกองเกียรติยศสงครามลวงโลกปลุกกระแสชาตินิยมเพื่อกลบเรื่องเช้าของรัฐบาลยังคงดำเนินต่อไปโดยที่ประชาชนถูกปั่นหัวกันทั้งประเทศคฤหาสน์ของสแตนลีย์มอสเสียงรายงานข่าวการเสียชีวิตของผู้สร้างดังสแตนลีย์อาร์มอสจากอาการหัวใจวายขณะที่นอนอาบแดดในวัย60หรือ62ปีผู้รายงานข่าวยังไม่ทราบอายุจริงของเขาด้วยซ้ำแต่ชีวประวัติผลงานของเขาอยู่ในภาพยนตร์หลายเรื่องที่กลายเป็นหนังอมตะสแตนลีย์มอสถูกกำจัดออกไปจากสมการเรียบร้อยแล้วความจริงเรื่องการสร้างสงครามลวงโลกถูกฝังไปพร้อมกับเขาโดยมีหัวใจวายเป็นฉากปิดที่สมบูรณ์แบบของเรื่องนี้ฆาตกรรมอำพรางให้ดูเหมือนหัวใจวายเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการปิดคดีและซ่อนความจริงผู้สร้างความจริงต้องถูกสังหารและความจริงนั้นต้องตายไปพร้อมกับเขาและทีวีก็รายงานผลกระทบสุดท้ายของภาพลวงว่ากลุ่มรวมใจอัลเบเนียยอมรับผิดว่าเป็นผู้ระเบิดหมู่บ้านคลอสในอัลเบเนียประธานาธิบดีติดภารกิจแต่นายพลวิลเลียมสกอตต์ผู้นำทหารกล่าวว่าไม่สงสัยเลยเราจะส่งเครื่องบินและทหารไปสะสางเรื่องนี้หางกระดิกให้หัวส่ายสื่อมวลชนและรัฐบาลปั่นเรื่องโกหกให้ประชาชนหลงเชื่อภารกิจชาตินิยมลวงโลกเพื่อกลบเรื่องเฉาของรัฐบาลได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วในที่สุดห้องประชุมลับที่เคยเป็นฐานบัญชาการชั่วคราวในการแต่งเรื่องโกหกประชาชนไม่ต้องถูกใช้แล้วเฉพาะตอนนี้นะและนี่ก็คือทั้งหมดของหางปั่นหัว Wag the Dog ปี 1997นี่คือภาพยนตร์ที่เสียดสีวงจรการทำงานระหว่างการเมืองและสื่อได้อย่างถึงกึ๋น Wag the Dog ไม่ได้แค่บอกว่าสื่อหลอกเรา แต่บอกว่ารัฐบาลก็อาจหลอกเราอยู่เมื่อทั้งสองวงการนี้สามารถร่วมมือกันสร้างความเป็นจริงขึ้นมาใหม่ได้อย่างง่ายดายเมื่อภาพลวงโลกจากการหยิบเรื่องชาตินิยมมาปลุกกระแสจนประสบความสำเร็จวีรบุรุษตัวปลอมถูกเชิดชูผู้สร้างความจริงถูกสังหารและประธานาธิบดีเฉาโฉกก็ได้รับเลือกตั้งอีกสมัยหนังเรื่องนี้ทิ้งคำถามไว้ให้เราทุกคนได้ลองไปคิดดูว่าตกลงแล้วความจริงคืออะไรกันแน่และคุณแน่ใจแล้วหรือว่าสิ่งที่คุณเพิ่งรับชมทั้งหมดนี้เป็นแค่หนังไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ใกล้ๆคุณมุมมองจิตวิทยามาดูกันว่าทำไมไอปฏิบัติการเต้าข่าวชาตินิยมนี้ถึงสำเร็จเลิศได้ยังไงมันคือเกมจิตวิทยาล้วนๆเลยเริ่มตัวผู้นำหรือตัวละครหลักคอนนี่เบรนคนนี้น่ากลัวนะเป็นพวกบ้าอำนาจและเย็นชาขั้นสุดมองทุกคนเหมือนเบี้ยหมักรุกที่ใช้เราทิ้งได้ไม่สนศีลธรรมอะไรทั้งนั้นขอแค่รักษาเก้าอี้ให้ประธานาธิบดีได้ก็พอส่วนประธานาธิบดีที่มีข่าวเช้าคือพวกหลงตัวเองจัดเชื่อว่าตัวเองอยู่เหนือกฎหมายเลยใช้เงินและอำนาจของชาติมาซุกความผิดส่วนตัวได้หน้าตาเฉยมาทางด้านศิลปินสแตนลีย์มอสไม่ได้บ้าเงินแต่บ้าชื่อเสียงมีอีโก้สูงจุดแตกหักคือเขาแค้นที่เคยถูกมองข้ามจากงานเก่าเลยต้องทวงเครดิตงานชิ้นเอกสงครามปลอมนี้ให้ได้นั่นแหละแรงจูงใจเดียวที่ทำให้เขายอมเสี่ยงตายสุดท้ายจิตวิทยามวลชนทำไมประชาชนถึงเชื่อเพราะทีมงานรู้ว่าคนเราถูกดึงดูดด้วยอารมณ์สงสารเด็กน้อยรักชาติได้ง่ายกว่าข้อเท็จจริงเยอะเลยคนส่วนใหญ่เลยเลือกที่จะเชื่อเรื่องโกหกที่ถูกแต่งเพราะมันสบายใจกว่าที่จะต้องมาเผชิญหน้ากับความจริงที่ซับซ้อนและน่าผิดหวังว่ารัฐบาลกำลังหลอกเรารัฐบาลใช้กลไกง่ายๆคือปฏิเสธความจริงแล้วทำเรื่องใหญ่เป็นเรื่องจิ๊บจ้อยสุดท้ายระบบอำนาจก็อยู่รอดได้โดยไม่ต้องมีใครรู้สึกผิดเลยวิเคราะห์เชิงสัญลักษณ์หนังใช้สัญลักษณ์อะไรบ้างในการหลอกเราอย่างแรกทำไมต้องอัลเบเนียพวกเขาเลือกอัลเบเนียก็เพราะมันคือประเทศที่ใครก็ไม่รู้จักไงคนส่วนใหญ่ไม่แคร์ไม่รู้ว่ามีอะไรน่าสนใจแถมตรวจสอบก็ยากโคตรอัลเบเนียเลยกลายเป็นเหมือนผ้าใบเปล่าให้ทีมงานฮอลลีวูดวาดภาพอะไรก็ได้ลงไปเต็มที่จะสร้างผู้ก่อการร้ายจะสร้างสงครามก็ไม่มีใครมาเถียงสักคนสรุปคือเลือกมาเพื่อมั่วได้เต็มที่นั่นเองอย่างที่2ไอ้ฉากก้นหมานั่นคืออะไรฉากก้นหมาที่สายหางที่โผล่มาเป็นระยะนั่นแหละคือการตอกย้ำชื่อหนัง Wag the Dog แบบตรงๆเลยมันคือสัญลักษณ์ที่บอกว่าเรื่องเล็กๆอย่างข่าวเช้าซึ่งเปรียบเหมือนหางที่ควรถูกสุนัขสั่นกลับถูกเรื่องโกหกที่ถูกสร้างขึ้นไม่ว่าจะเป็นเด็กหญิงกับแมวขาวหรือพลทหารชูแมนปั่นจนกลายเป็นวาระระดับชาติซึ่งเปรียบเหมือนตัวสุนัขที่ควรจะสั่นหาง
สรุปง่ายๆคือเรื่องไม่เป็นเรื่องมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ใช้ควบคุมคนทั้งประเทศได้ง่ายๆเลยวิเคราะห์การกำกับภาพของเรื่องนี้เขาตั้งใจให้มันดูมืดๆสกปรกเลยนะเรื่องสีและแสงหนังจะใช้สีมนเทาๆน้ำเงินเข้มเป็นหลักโดยเฉพาะในห้องทำงานลับหรือในรถหรูๆแสงก็จะดูมืดไม่เท่ากันเหมือนจงใจบอกคนดูว่าเบื้องหลังมันมีความช่อฉนและการปกปิดเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาโลกนี้มันไม่ใสสะอาดไงล่ะเรื่องมุมกล้องจะสั่นๆหรือตามติดตัวละครไปมาอย่างเร็วทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในเหตุการณ์ที่เร่งรีบกดดันและวุ่นวายจริงๆแถมยังชอบซูมหน้าคอนนี่กับสแตนบ่อยมากเพื่อโชว์ความฉลาดแกมโกงที่แสดงออกมาทางสีหน้าแบบชัดๆเรื่ององค์ประกอบฉากส่วนใหญ่จะอยู่ในที่แคบๆเช่นในรถหรือห้องใต้ดินเล็กๆเพื่อเน้นความรู้สึกอึดอัดถูกกดดันที่เด็ดสุดคือการให้เราเห็นหน้าจอทีวีฉายข่าวที่ถูกปั้นไปพร้อมกับเบื้องหลังการทำงานนั่นทำให้เราเห็นชัดเลยว่าภาพลวงกับความจริงมันซ้อนทับกันอยู่ภาพในหนังไม่ได้เน้นความสวยงามแต่เน้นสร้างบรรยากาศที่ฉุกละหุกเน่าเฟะให้ตรงกับเนื้อหาการเมืองเป๊ะๆเลยวิเคราะห์เชิงสังคมและการเมืองหนังเรื่องนี้จิกกัดการเมืองได้สะใจมากมันพูดถึงโลกที่ชนชั้นนำดูถูกประชาชนคอนนี่กับทีมงานมองประชาชนเหมือนผู้บริโภคข่าวสารไม่ใช่พลเมืองที่ฉลาดไม่ต้องป้อนความจริงหรอกแค่รักษาอำนาจให้ได้ก็พอส่วนวิธีการจะสกปรกแค่ไหนก็ช่างมันการเมืองคือธุรกิจโชว์การดึงโปรดิวเซอร์อย่างสแตนมาช่วยแก้ปัญหาบอกเลยว่าการเมืองกลายเป็นธุรกิจบันเทิงไปแล้วภาพลักษณ์ต้องมาก่อนความจริงการปกครองประเทศเลยกลายเป็นแค่การผลิตละครสร้างฮีโร่สำเร็จรูปรักชาติสำเร็จรูปกระแสรักชาติเนี่ยถูกสร้างขึ้นง่ายมากแค่ใช้สัญลักษณ์ที่กินใจนิดหน่อยนี่แสดงว่าอารมณ์ของเราถูกใช้เป็นอาวุธกลบข่าวเช้าข่าวโลกีได้อย่างมีประสิทธิภาพสุดๆผู้รู้ความลับต้องตายสแตนถูกเก็บเพราะเขาอยากได้เครดิตนี่คือความโหดเหี้ยมของระบบอย่างแท้จริงความลับสำคัญกว่าชีวิตใครที่รู้ความจริงและเป็นภัยต่ออำนาจต้องโดนกำจัดทันทีวงจรก่อสงครามไม่มีวันจบฉากจบคือคำเตือนที่เจ็บปวดเพราะเมื่อวิกฤตหนึ่งซึ่งคือข่าวเช้าถูกโกหกกลบไว้วิกฤตใหม่ก็จะถูกสร้างขึ้นมาแทนที่เสมอตราบใดที่อำนาจยังอยู่ในมือพวกนี้วงจรเบี่ยงเบนความสนใจก็จะไม่มีวันหยุดลงเลยวิเคราะห์ภาพยนตร์ตามทฤษฎีประพันธกร Author Theory Analysis หนังเรื่องนี้ไม่ได้เจ๋งแค่เนื้อเรื่องนะแต่เป็นเพราะฝีมือของคนสร้างล้วนๆเลยลายเซ็นผู้กำกับแบร์รี่เลวินสันเขาเก่งเรื่องการเอาเรื่องตลกมาผสมกับความจริงที่โคตรอึดอัดได้ลงตัวมากการกำกับมันจะรวดเร็วและดูสมจริงจนคนดูเผลอเชื่อไปเลยว่าเรื่องโกหกแบบนี้อาจเกิดขึ้นจริงก็ได้แถมยังดึงพลังการแสดงระดับเทพของเดนิโรมาดบงการสุดขั้วกับฮอฟแมนศิลปินบ้าๆบอๆออกมาได้แบบสุดยอดเดวิดมาเมดนี่คือหัวใจหลักบทพูดของเขาคมกริบกัดเจ็บและเร็วปื๋อสะท้อนความเจ้าเล่ห์และการไม่ไว้ใจใครเขาตอกย้ำว่าการเมืองคือธุรกิจที่ใช้ความโลภและการโกงเป็นเชื้อเพลิงและทุกอย่างในเรื่องก็ดูสกปรกใต้ดินไปหมดคนสร้างหนังพยายามบอกเราว่าบทภาพยนตร์นี่แหละคือตัวเอกมันตอกย้ำความเชื่อเดียวคือคนมีอำนาจจะทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอดโดยไม่สนความซื่อสัตย์หรือแม้กระทั่งชีวิตของคนที่สร้างเรื่องราวนี้ขึ้นมาเลยวิเคราะห์คุณค่าทางศิลปะหนังเรื่องนี้ไม่ได้ดังแค่เรื่องนะแต่มันคืองานเสียดสีที่ฉลาดเป็นกรดเลยบทหนังบทของเดวิดมาเมดคือสุดยอดมันเฉียบคมและกัดเจ็บมากๆใช้โทนตลกมืดมนเล่าเรื่องปลอมๆเพื่อเปิดโปงความจริงที่น่ากลัวของรัฐบาลบทพูดมันเร็วตรงไปตรงมาเพื่อให้เห็นจิตใจที่มืดบอดของตัวละครอย่างมีชั้นเชิงการกำกับผู้กำกับคุมหนังให้เร่งรีบวุ่นวายตลอดเวลาเหมือนชีวิตจริงของการปั่นข่าวเลยล่ะแถมยังใช้เทคนิคหนังซ้อนหนังเพื่อล้อเลียนใส่ทั้งฮอลลีวูดและนักการเมืองไปพร้อมกันการแสดงนี่คือรวมตัวของนักแสดงระดับเทพจริงๆฮอฟแมนแสดงความบ้าคลั่งอยากดังของศิลปินส่วนเดนิโรแสดงความเย็นช้าของผู้บงการทำให้หนังมีพลังขับเคลื่อนทางอารมณ์ที่โคตรแข็งแกร่งดนตรีและสัญลักษณ์ดนตรีประกอบของมาร์คนอฟเลอร์ก็เยอะหยันได้อย่างทรงพลังและการใช้สัญลักษณ์ก้นหมาสันหางกลล้ำยุคสุดๆสรุป Wag the Dog ใช้ศิลปะการทำหนังที่ชาญฉลาดมากๆเป็นอาวุธชั้นยอดในการวิพากษ์อำนาจและสื่อซึ่งทำให้หนังเรื่องนี้ไม่มีทางล้าสมัยเลยขอบคุณสำหรับการติดตามถ้าคุณชอบการวิเคราะห์และสปอยหนังแบบนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันและที่สำคัญกดติดตามช่อง Airflix พร้อมกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะไม่พลาดการวิเคราะห์ที่เข้มข้นในคลิปหน้ากดแชร์ให้เพื่อนๆมาถกกันเยอะๆด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้เป็นวันดีๆสวัสดีนะทุกคน